วัสดีครับผมอาจารย์สุรชัยเจนมกลนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของวิชานโยบายสาธารณะและการวางแผนนะครับเราเราได้ศึกษาความหมายของนโยบายและนโยบายสาธารณะมันจะมีนักวิชาการหลายๆท่านที่ได้ให้ความหมายในหลายมิติมันจะมีวัตถุประสงค์แนวทางวิธีการศึกษาของแต่ละท่านนะครับผมเคยได้กล่าวไปในเรื่องหนึ่งก็คือว่าอ่านักปรัชญาท่านหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องจำให้ได้ก็คือเดวิดดิตตันนะครับเดวิดดิตตันเนี่ยได้พูดถึงการแจกแจงคุณค่าที่มีอยู่นะครับที่มีอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายให้แก่สังคมโดยส่วนรวมบุคคลและองค์การที่สามารถใช้อำนาจดังกล่าวเนี่ยต้องทำตามกฎหมายที่ถูกต้องนะครับการทการทำนโยบายมันเป็นการออกนโยบายในหน่วยงานในรัฐบาลนะครับในรัฐบาลหนึ่งๆเนี่ยสามารถออกนโยบายได้นะครับดังนั้นการกระทำของรัฐไม่ว่าจะเป็นด้านใดไม่ว่าจะเป็นการออกนโยบายในลักษณะแบบไหนนะครับย่อมก่อให้เกิดผลนะครับในการแจกแจงคุณค่าที่มีอยู่ในสังคมนั้นๆนะครับอันนี้คือแนวคิดของเดวิดอิตตันที่นักศึกษาจะต้องจำให้ได้นะครับในเรื่องของการออกนโยบายเนี่ยมันเป็นการออกนโยบายโดยรัฐบาลนะครับในกระบวนการศึกษาวิชานโยบายสาธารณะและการวางแผนผมได้ให้เอกสารนะครับในการอธิบายความหมายนะครับในการอธิบายความหมายของรายวิชานี้นะครับวัตถุประสงค์ของนโยบายสาธารณะและการวางแผนนักศึกษาต้องมีความรู้ความเข้าใจความหมายขอบข่ายของการศึกษานโยบายสาธารณะนะครับประเด็นที่สองมีความเข้าใจในแนวคิดกระบวนการนโยบายสาธารณะในด้านการกำหนดนโยบายการนำนโยบายไปปฏิบัติการประเมินผลนโยบายประเด็นที่สามสามารถวิเคราะห์อธิบายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบายการวิเคราะห์นโยบายการนำนโยบายไปปฏิบัตินะครับประเด็นที่สี่นักศึกษาจะต้องมีความรู้ความเข้าใจหลักการวางแผนเชิงกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการนะครับประเด็นที่ห้าวัตถุประสงค์ของวิชานโยบายสาธารณะเนี่ยมันมันมีความเข้าใจความสัมพันธ์นโยบายรัฐบาลและความสัมพันธ์กับท้องถิ่นนะครับประเด็นดังกล่าวประเด็นดังกล่าวมันจะไปเชื่อมโยงกับวิธีการศึกษาในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์นะครับความหมายของนโยบายสาธารณะนโยบายสาธารณะเป็นเครื่องมือในการกำหนดทิศทางแนวทางการดำเนินงานของรัฐบาลการดำเนินงานของรัฐบาลแต่ละรัฐบาลในทุกๆประเทศในโลกนี้มีการกำหนดนโยบายสาธารณะ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์มีการออกนโยบายสาธารณะนะครับกระบวนการต่างๆเนี่ยมันเป็นการดำเนินงานของรัฐบาลซึ่งเป็นตัวแทนเป็นตัวแสดงภาษาอังกฤษเราใช้ว่า actor นะครับตัวแสดงหรือตัวกระทำในการในนามของรัฐชาตินะครับที่มีอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนนะครับสิ่งที่เราได้เรียนมาแล้วองค์ประกอบของรัฐมี4อย่างนะครับผมได้พูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าองค์ประกอบของรัฐมี4อย่างมีอะไรบ้างอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจที่สำคัญที่สุดนะครับ อำนาจสูงสุดภายในรัฐชาติต้องกำหนดนโยบายโดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆที่ประกอบกันเข้าเป็นสภาพแวดล้อมของนโยบายบุคคลองค์การที่มีอำนาจตัดสินใจในนโยบายมีความเชื่อมีคุณค่าในแต่ละประเด็นที่จะกำหนดนโยบายออกมาในการบริหารประเทศนะครับการศึกษากระบวนการนโยบายการวิเคราะห์นโยบายนักวิเคราะห์นโยบายและผู้กำหนดนโยบายควรเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างองค์ประกอบต่างๆในบริบทของการกำหนดนโยบายนะครับ บริบทของนโยบายสาธารณะเราพิจารณาจากสภาพแวดล้อมของนโยบายสาธารณะที่เป็นอยู่บริบทของนโยบายสาธารณะเราพิจารณาจากรัฐคือตัวกำหนดฐานะผู้เป็นตัวแสดงในการกำหนดในการออกนโยบายสาธารณะนะครับบริบทของนโยบายสาธารณะ อีกประเด็นหนึ่งเราต้องศึกษาเรื่องของผู้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายนะครับประเด็นของสภาพแวดล้อมที่จะต้องศึกษาประเด็นของผู้กำหนดนโยบายคือตัวรัฐประเด็นของผู้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะขั้นตอนต่างๆ process ต่างๆที่กำหนดนโยบายสาธารณะนะครับ สภาพแวดล้อมของนโยบายสาธารณะเนี่ยเราศึกษาได้จากการที่เป็นกิจกรรมหรือกระบวนการที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมตอนนั้นสภาพแวดล้อมมันจะมีขอบเขตของการกำหนดระยะเวลานะครับการกำหนดการออกนโยบาย เพื่อแก้ไขเพื่อแก้ไขนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมานะครับกระบวนการต่างๆเนี่ยเป็นสภาพแวดล้อมในการออกนโยบายผมยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันการออกนโยบายเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของโควิดนะครับกระบวนการการออกนโยบายเพื่ออ่ากระบวนการของการรักษาโรคนะครับ ฉะนั้นในกระบวนการการออกนโยบายเป็นตัวแสดงที่เกิดจากรัฐบาลนะครับความหมายของคำว่าขอบเขตพาสันเนี่ยได้พูดถึงขอบเขตขอบเขตมันจะหมายถึงอ่าปัจจัยเงื่อนไขข้อจำกัดนะครับที่มันเกิดขึ้นเช่นปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจ
ปัจจัยทางด้านสังคมปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์ปัจจัยทางด้านประวัติศาสตร์นะครับปัจจัยทางด้านวัฒนธรรมปัจจัยต่างๆพวกเนี้ยมันมันทำให้ผู้กำหนดนโยบายเนี่ยจำเป็นต้องตัดสินใจภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า decision making การตัดสินใจในปัจจัยต่างๆตามเงื่อนไขในระยะเวลาตอนนั้นพาสันเรียกลักษณะแบบนี้ว่าขอบเขตครับกระบวนการต่างๆที่มันเป็นตัวกำหนดนโยบายมันเป็นตัวที่กำหนดขอบเขตออกมาเราจะศึกษาวิเคราะห์นโยบายมองจากสภาพแวดล้อมเป็นตัวกำหนดนโยบายเราจะต้องตรวจสอบปัจจัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมของนโยบายเมื่อกี้ผมได้กล่าวไว้เรื่องของเศรษฐกิจวัฒนธรรมสังคมปัจจัยแบบนี้เราจะต้องนำมาศึกษาในกระบวนการการตัดสินใจคือ decision making นะครับองค์ประกอบในการกำหนดนโยบายที่เราจะต้องศึกษาวิชานโยบายสาธารณะเนี่ยนะครับมันเป็นการเชื่อมโยงระหว่าง A กับ B นะครับเป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันปัจจัยในสภาพแวดล้อมมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันนะครับกระบวนการที่เกิดขึ้นนักวิเคราะห์นโยบายจึงควรทำความเข้าใจในปัจจัยต่างๆในสภาพแวดล้อมของนโยบายสาธารณะภายในรัฐชาตินะครับผมใช้คำว่ารัฐชาติมันจะแปลความหมายได้คือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยประเทศที่เป็นสังคมนิยมประเทศที่เป็นเสรีนิยมประเทศต่างๆเหล่านี้เรารวมเรียกว่ารัฐชาตินะครับเรารวมเรียกว่ารัฐชาติความหมายกว้างๆของคำว่ารัฐชาตินะครับเราเราแบ่งเป็นนักวิเคราะห์นโยบายเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ประเภทนะครับนักวิเคราะห์นโยบายเนี่ยเราต้องให้ความสำคัญกับปัจจัยต่างๆแล้วเราจะแบ่งเป็น2ประเภทหนึ่งคือสภาพแวดล้อมภายในรัฐชาติแต่ละรัฐชาตินะครับประเด็นที่2คือสภาพแวดล้อมนอกรัฐชาติตัวอย่างที่เราจะเห็นได้ชัดในปัจจุบันเรื่องของสถานการณ์โควิดสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นภายในรัฐของเราเนี่ยเราจะเป็นตัวกำหนดนโยบายอย่างไรเพื่อแก้ปัญหานะครับเราจะต้องวิเคราะห์นโยบายภายในประเทศนะครับวิเคราะห์ปัจจัยที่เกิดขึ้นภายในประเทศและออกนโยบายและมองถึงสภาพแวดล้อมนอกประเทศคือนอกรัฐชาติแล้ววิเคราะห์ว่าภายในมีปัญหาอะไรบ้างมีปัจจัยอะไรบ้างทั้งเศรษฐกิจการเมืองสังคมภายนอกมีปัจจัยอะไรบ้างในการกำหนดเศรษฐกิจการเมืองและสังคมวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆแล้วนำไปสู่กระบวนการของการตัดสินใจเราเรียกว่า decision making เมื่อกี้ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับสภาพแวดล้อมภายในรัฐชาติเนี่ยที่มีการกำหนดนโยบายสาธารณะมันจะประกอบไปด้วยเงื่อนไขของระบบการเมืองในถ้าเรามองระบบการเมืองเนี่ยมันจะมองเรื่องของระบบเปิดนะครับระบบระบบการเมืองที่มันเป็นระบบเปิดของประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมันจะมีสภาพแวดล้อมภายในรัฐชาติที่มีการกำหนดนโยบายสาธารณะมันจะมองในลักษณะของความเป็นรูปธรรมและนามธรรม
นะครับความเป็นรูปธรรมและนามธรรมที่เกิดขึ้นภายในรัฐชาติจะมีอิทธิพลต่อการกำหนดนโยบายตรงนี้สำคัญนะครับตรงนี้สำคัญมากด้วยนะครับเราจะต้องศึกษาปัจจัยที่เป็นรูปธรรมและปัจจัยที่เป็นนามธรรมนะครับปัจจัยต่างๆที่เป็นนามธรรมและเป็นรูปธรรมเนี่ยมันจะมีอิทธิพลส่งผลต่อการกำหนดนโยบายนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ผมยกตัวอย่างเช่นสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมทางการเมืองประชากรภูมิศาสตร์โครงสร้างสตรัคเจอร์ของสังคมระบบเศรษฐกิจระบบการเมืองระบบสังคมนะครับองค์ประกอบเหล่านี้มันเป็นสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นระบบการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับส่วนมากเนี่ยส่วนมากนักวิเคราะห์นโยบายให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมทางการเมืองสภาพแวดล้อมด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับสภาพแวดล้อมวัฒนธรรมเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะครับเมื่อกี้ผมได้พูดเรื่องของอาการแจกแจงคุณค่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายให้แก่สังคมโดยรวมโดยส่วนรวมนะครับแนวคิดพวกนี้เป็นพื้นฐานของแนวคิดของเดวิดอีสตันนะครับเดวิดอีสตันใจความสำคัญของการกระทำนะครับการกระทำของรัฐไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านด้านใดมันจะส่งผลกระทบต่อสังคมนั้นๆในกระบวนการการแจกแจงคุณค่าที่เกิดขึ้นในสังคมนั้นๆนะครับในคุณค่าที่เกิดขึ้นในสังคมนั้นๆนะครับส่วนมากเนี่ยเราจะมองในแต่ละประเด็นของวัฒนธรรมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องศึกษาคือสภาพแวดล้อมนอกรัฐชาตินะครับเราจะมองเรื่องของง่ายๆก็คือว่าเราจะมองเรื่องของภายนอกประเทศถ้าเรายกเคสตัวอย่างนะครับเคสของอ่าโควิดการออกนโยบายเพื่อแก้ปัญหาภายในประเทศเราต้องศึกษาปัจจัยภายนอกประเทศด้วยนะครับเรามองเรื่องของระบบที่มันเกิดขึ้นระบบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดนโยบายมันต้องเป็นตัวกำหนดนโยบายที่แปรเปลี่ยนไปตามกระแสโลกนะครับผลที่มันได้เนี่ยมันจะได้มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยวิเคราะห์จากภายในประเทศวิเคราะห์จากภายนอกประเทศนอกรัฐชาตินะครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นมามันจะมีแฟกเตอร์เรื่องของข้อมูลข่าวสารเรื่องขององค์ความรู้ที่มันเกิดขึ้น knowledge based society นะครับองค์ความรู้ที่มันเกิดขึ้นมามันจะเป็นปัจจัยของวิถีชีวิตการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การสร้างโลกนะครับสร้างองค์ความรู้นะครับสร้างนโยบายสาธารณะและมันจะเป็นการตอบโจทย์ของการกำหนดนโยบายนะครับสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นหลังจาก
สงครามเย็นสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่2นะครับอำนาจต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเวลานักศึกษาไปอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับกระบวนการการออกนโยบายหรือการเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับหรือในรายวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับมีศัพท์คำหนึ่งที่นักศึกษาจะต้องได้ยินผ่านหูก็คือ New World Order นะครับกระบวนการของ New World Order เนี่ยเป็นกระบวนการของการจัดระเบียบโลกใหม่นะครับ New World Order เป็นกระบวนการการจัดระเบียบโลกใหม่ศัพท์คำนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเชื่อมโยงกับWorld Bank คือธนาคารโลกเชื่อมโยงกับ WTO IMF คือกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับกระบวนการตรงนี้เราจะไปศึกษาภายนอกประเทศนะครับภายนอกประเทศสภาพแวดล้อมที่อยู่ภายนอกประเทศเมื่อกี้ผมพูดถึงสภาพแวดล้อมที่อยู่ภายนอกประเทศกับสภาพแวดล้อมที่อยู่ภายในประเทศนะครับกระบวนการของประเทศไทยที่เกิดขึ้นเรายึดกลไกตลาดเสรีนะครับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเรายึดหลักกลไกตลาดเสรีครับการกำหนดนโยบายการกำหนดนโยบายสาธารณะที่ออกโดยรัฐบาลมันจะมีอิทธิพลจากกระแสโลกาภิวัตน์จากองค์กรระหว่างประเทศที่มีระดับในระดับโลกแอคเตอร์ที่อยู่ในระดับโลกแอคเตอร์ที่อยู่ในระดับโลกมันมีอิทธิพลเหนือรัฐนะครับหรือเราจะเข้าใจได้อย่างง่ายๆว่าอิทธิพลเหนืออำนาจอธิปไตยของรัฐชาติเนี่ยมันมันมีองค์กรนะครับมันมีองค์กรมีข้อตกลงระหว่างประเทศที่ทำให้สถาบันนำนโยบายมามาออกเป็นกฎระเบียบกฎเกณฑ์การออกกฎระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้มันเป็นข้อตกลงเป็นพันธกรณีที่เกิดขึ้นระดับองค์กรระดับแอคเตอร์ที่เป็นตัวแสดงระหว่างองค์กรระดับโลกนะครับผลกระทบในด้านต่างๆมันจะมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมภายในประเทศหรือรัฐชาตินั้นด้วยนะครับเวลาเราจะศึกษาวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้นเรามองผลกระทบที่เกิดขึ้นภายในและผลกระทบที่เกิดขึ้นภายนอกประเทศนะครับเมื่อผลกระทบที่เกิดขึ้นภายนอกประเทศเราไปศึกษาข้อตกลงต่างๆที่เกิดขึ้นในองค์กรแต่ละองค์กรข้อเสนอข้อตกลงที่เกิดขึ้นข้อเสนอข้อตกลงที่เกิดขึ้นในระดับองค์กรแอคเตอร์ที่เป็นตัวแสดงระหว่างแอคเตอร์ตัวแสดงแอคเตอร์ตัวแสดงที่อยู่นอกประเทศหรือนอกรัฐชาติเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมในรัฐชาติในประเทศนั้นๆด้วยนะครับอันนี้คือเวลาเราศึกษาเราจะศึกษาภายในแล้วก็ศึกษาภายนอกประเทศการออกนโยบายมันก็จะมีประเด็นเรื่องของการทับซ้อนของนโยบายที่เกิดขึ้นภายในประเทศการทับซ้อนของนโยบายมันจะแสดงให้เราเห็น
ในยุคของโลกาภิวัตน์เรื่องของ globalization นะครับประเด็นเรื่องของรัฐชาติประเด็นเรื่องของรัฐชาติตัวแสดงต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาในการกำหนดนโยบายเป็นการกำหนดนโยบายในลักษณะของศตวรรษที่21นะครับมันจะส่งผลให้เกิดขึ้นในการกำหนดนโยบายสาธารณะที่เกิดขึ้นสภาพแวดล้อมที่ใส่ก็ต้องศึกษาสภาพแวดล้อมภายในประเทศสภาพแวดล้อมภายนอกประเทศทำให้กระบวนการการกำหนดนโยบายของรัฐจำเป็นต้องมี decision making คือกระบวนการของการตัดสินใจกระบวนการการตัดสินใจในประเด็นทั้งสภาพแวดล้อมภายในประเทศและสภาพแวดล้อมภายนอกประเทศนะครับนโยบายสาธารณะมันก็เป็นแนวทางของการกระทำของรัฐที่มีจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเรื่องของอ่าโควิดนะครับนโยบายมันเป็นเรื่องของการออกกฎหมายเกี่ยวกับการออกกฎหมายการนำกฎหมายไปปฏิบัตินะครับการการกระทำของรัฐจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ที่เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับนักนักปรัชญาที่ผมได้แจกเอกสารไปก็คือว่าของแอนเดอร์สันนะครับแอนเดอร์สันกระบวนการการออกนโยบายสาธารณะเป็นแนวทางการกระทำของรัฐอันนี้คือเป็นวิธีคิดของแอนเดอร์สันนะครับเป็นวิธีคิดของแอนเดอร์สันการกระทำของรัฐเดวิดอิสตันก็ได้พูดเรื่องของการกระทำนะครับการแจกแจงคุณค่าต่างๆที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับการแจกแจงที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเรื่องของอ่าการกระทำการแจกแจงแนวทางการกระทำไม่ว่าจะเป็นแนวคิดของเดวิดอีสตันเรื่องของแนวคิดของแอนเดอร์สันนะครับมันจะเกี่ยวข้องกับรัฐนะครับรัฐเป็นตัวกำหนดนโยบายนะครับรัฐเป็นตัวกำหนดนโยบายแก่นใจความสำคัญของรัฐเลือกที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้รัฐสามารถ decision making เลือกที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าเรามองในแนวคิดโทมัสอาไดนะครับโทมัสไดเนี่ยได้กล่าวถึงนโยบายสาธารณะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำเหตุผลที่ต้องทำเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มีความแตกต่างที่รัฐบาลได้กระทำนโยบายจึงหมายถึงสิ่งใดก็ตามที่รัฐบาลเลือกที่จะกระทำหรือจะไม่กระทำนะครับข้อสรุปของรายนะครับในเรื่องของนโยบายสาธารณะก่อนที่เราจะได้ข้อสรุปหรือกระบวนการการกระทำหรือไม่กระทำเนี่ยเรารัฐหนึ่งจะต้องไปศึกษาสภาพแวดล้อมภายในรัฐแล้วก็สภาพแวดล้อมภายนอกรัฐนะครับศึกษาทั้งปัจจัยต่างๆทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมวัฒนธรรมศึกษาปัจจัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา
นะครับศึกษาปัจจัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาการที่เราไปศึกษาปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นมาในการแสวงหาคำตอบว่าองค์ประกอบใดของสภาพแวดล้อมในสังคมแต่ละสังคมมันเป็นอย่างไรมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเราจึงกำหนดขอบเขตเราจึงกำหนดข้อจำกัดที่มันเกิดขึ้นมานะครับกำหนดขอบเขตกำหนดข้อจำกัดสิ่งที่พึงประสงค์สิ่งที่ควรจะเป็นผู้ที่กำหนดขอบเขตกำหนดว่าอะไรเป็นเรื่องของการเมืองอะไรที่เราจะนำมากำหนดนโยบายมีประเด็นอะไรบ้างที่เรามากำหนดนโยบายสาธารณะนะครับการที่เรานำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ของตัวแปรที่อยู่รอบๆตัวเราความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร A มีความสัมพันธ์กับตัวแปร B มันจะมาจากพื้นฐานความคิดเชิงเหตุผลแบบเส้นตรงแนวคิดที่เป็นเหตุผลแบบเส้นตรงเนี่ยเราจะเรียกว่าแนวความคิดแบบกระบวนระบบนะครับมันจะมีรูปแบบระเบียบแบบแผนอย่างชัดเจนนะครับแนวความคิดแบบกระบวนระบบเนี่ยโดยทั่วไปรัฐบาลเนี่ยที่มันอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่มีความแตกต่างกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งจะกำหนดนโยบายที่มีเนื้อหาสาระแตกต่างกันด้วยนะครับอันนี้คืออันนี้คือแนวคิดแบบกระบวนระบบนะครับเป็นความคิดที่เกิดบนเส้นตรงนะครับเป็นแนวคิดที่เกิดบนเส้นตรงนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในด้านเศรษฐกิจสังคมในด้านการเมืองในกระบวนการสถานการณ์ต่างๆภายในโลกที่อยู่ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์มีกลไกตลาดมีตลาดเป็นตัวขับเคลื่อนการทำงานของระบบนะครับระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับมีผลทำให้ตลาดเป็นตัวกำหนดยุทธศาสตร์ตลาดเป็นตัวกำหนดยุทธศาสตร์ที่เราได้เรียนมาที่ผมเคยได้พูดถึงเรื่องของตลาดเป็นตัวกำหนดยุทธศาสตร์เราเรียนเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเมืองครับประเด็นเนี้ยเราพูดถึงในเรื่องของเศรษฐศาสตร์การเมืองตลาดเป็นตัวกำหนดยุทธศาสตร์ในการกำหนดยุทธศาสตร์ที่เกิดขึ้นนะครับกลวิธีในการกำหนดนโยบายกลวิธีในการพัฒนาการออกนโยบายของรัฐนะครับว่าอะไรเป็นตัวกำหนดไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์หรือการเมืองเป็นตัวกำหนดหรือเศรษฐศาสตร์เป็นตัวกำหนดนะครับเมื่อเราได้ผลที่มันเกิดขึ้นเรามองไปในประเด็นเรื่องของตลาดเป็นตัวกำหนดตลาดคือเศรษฐศาสตร์เป็นตัวกำหนดมันก็จะกลายเป็นวาระที่สำคัญของชาตินะครับวาระที่สำคัญของชาติมันก็เป็นวาระที่การนำนโยบายของรัฐนำมาใช้นะครับในรัฐบาลแต่ละรัฐบาลมีแนวคิดเศรษฐศาสตร์นำหรือรัฐบาลแต่ละรัฐบาลมีแนวคิดการเมืองนำนะครับกระบวนการต่างๆที่มันเกิดขึ้นมากระบวนการต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเรามองรัฐในฐานะผู้กำหนดนโยบายสาธารณะนะครับ nation state นะครับ
nation state เรา nation state นะครับstate เนี่ยเราหมายถึงรัฐนะครับหมายถึงชุมชนทางการเมืองที่ประชาชนร่วมกันสร้างขึ้นครับเพื่อให้พ้นจากการควบคุมของรัฐบาลอื่นหรือ government อื่นๆครับอะไรบ้างที่เป็นที่ประกอบขึ้นเป็นรัฐก็ในองค์ประกอบของรัฐที่เรามี4อย่างนะครับเราศึกษาองค์ประกอบของรัฐที่4อย่างในรายวิชาความรู้ต้นทางรัฐศาสตร์ความรู้ต้นทางรัฐประศาสนศาสตร์นะครับองค์ประกอบของรัฐ4อย่างผมเน้นแล้วก็ให้ความสำคัญกับอำนาจอธิปไตยนะครับรัฐเนี่ยอาจใช้ในความหมายของชาติประเทศรัฐเน้นหลักด้านการเมืองชาติเน้นด้านความผูกพันทางวัฒนธรรมเผ่าพันธุ์ประวัติศาสตร์ศาสนาเราแยกคำว่ารัฐเราแยกคำว่าชาติออกจากกันนะครับอะไรที่เราเรียกว่ารัฐเราเน้นหนักด้านการเมืองนะครับชาติเราเน้นด้านความผูกพันทางวัฒนธรรมเผ่าพันธุ์ประวัติศาสตร์ศาสนานะครับศัพท์สองคำที่มันเกิดขึ้นมามันเป็นกระบวนการผสมผสานการกำหนดนโยบายที่เน้นไปทางด้านการเมืองการกำหนดนโยบายที่เน้นไปทางด้านวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นมาประเทศเน้นด้านภูมิศาสตร์นะครับดินแดนเนี่ยเราเรียกในด้านของภูมิศาสตร์ดินแดนคือที่รวมของชาติที่มันก่อเกิดรัฐขึ้นมาก่อเกิดสเตทขึ้นมานะครับสิ่งที่สำคัญนอกจากสถาบันหลักของรัฐคือฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการนะครับอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญในการตัดสินใจในการกำหนดนโยบายเราอาจเรียกได้ว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะที่เป็นทางการนะครับที่เป็นทางการผู้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะอย่างไม่เป็นทางการได้แก่กลุ่มผลประโยชน์กลุ่มผลประโยชน์ Interest Group นะครับกลุ่มผลประโยชน์หมายถึงอะไรนักศึกษาได้เคยศึกษาเรื่องของพรรคการเมืองและกลุ่มผลประโยชน์ไปแล้วนะครับผู้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะที่ไม่เป็นทางการคือกลุ่มผลประโยชน์นะครับพรรคการเมืองนะครับทั้งกลุ่มผลประโยชน์และพรรคการเมืองเนี่ยเราก็แยกไปศึกษาอีก1รายวิชานะครับ นักศึกษาบางท่านก็ได้ศึกษาเรื่องของพรรคการเมืองและกลุ่มผลประโยชน์ไปแล้วนักศึกษาบางท่านก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนในรายวิชานี้นะครับผู้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะ1กลุ่มผลประโยชน์2พรรคการเมืองกลุ่มผลประโยชน์แตกต่างกับพรรคการเมืองอย่างไรพรรคการเมืองต้องการเข้ามาเป็นรัฐบาลแต่กลุ่มผลประโยชน์ไม่ต้องการเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับมีความแตกต่าง
กลุ่มผลประโยชน์ตัวอย่างเช่นกลุ่ม NGO นะครับ NGO เรื่องของ Greenpeace เรื่องอ่ากลุ่มผลประโยชน์ CP นะครับกลุ่มผลประโยชน์สภาพแวดล้อมเรื่องของอาผลกระทบที่มันเกิดขึ้นที่เกิดจากสภาพแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นนะครับกลุ่มประโยชน์ก็จะไปกระทบเรื่องของ NGO เรื่องของอาน้ำในทะเลสภาพอากาศนะครับอันนี้ก็จะมีกลุ่มผลประโยชน์ที่มาเกี่ยวข้องการล่าปลาวาฬนะครับการสร้างโรงไฟฟ้าบ่อน้องหินกรูดนะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องของพรรคการเมืองที่เรารู้จักกันพรรคการเมืองที่รวมตัวกันเพื่อได้ลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับพรรคการเมืองก็มีพรรค A B C นะครับอันนี้เรียกว่าพรรคการเมืองทั้งกลุ่มผลประโยชน์แล้วก็พรรคการเมืองคือผู้มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะนะครับประชาชนทั่วไปตัวเราเนี่ยทำไมประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะกระบวนการกำหนดนโยบายสาธารณะเราจะเข้าไปสืบเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างไรนะครับนักศึกษาทุกท่านจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะอย่างไรประเด็นตรงนี้คือเราต้องมีจิตสำนึกในการเข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายสาธารณะนะครับการที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมคือเราเข้าไปแสดงความคิดเห็นในการพัฒนาท้องถิ่นของเราจิตสำนึกในการแสดงออกจิตสำนึกในการกระทำกระบวนการของการผลิตผลิตผลของระบบการเมืองผลิตผลของระบบการเมืองเนี่ยคือนโยบายสาธารณะนะครับในทางกลับกันนโยบายสาธารณะเป็นผลผลิตจากระบบการเมืองที่มันออกมานะครับอันนี้สำคัญนะครับนโยบายสาธารณะคือผลผลิต output จากระบบการเมืองนะครับในเอกสารที่ผมแจกให้นักศึกษาไปนะครับฮาโลลัสเวลเนี่ยได้พูดถึงประเด็นเรื่องของนโยบายสาธารณะคือฮาโลลัสเวลเนี่ยได้พูดถึงนโยบายสาธารณะเนี่ยหมายถึงแผนโครงการที่มันประกอบด้วยจุดหมายปลายทางคุณค่าที่มันเกิดขึ้นในทางปฏิบัตินะครับคุณค่าแผนโครงการที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัตินะครับมันจะไปผนวกกับกิจกรรมที่รัฐได้กระทกิจกรรมต่างๆที่รัฐได้กระทำเช่นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการบริหารสาธารณะด้านต่างๆนะครับการบริหารสาธารณะด้านต่างๆกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะส่งผลเป็นผลผลิตจากระบบการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับจากระบบการเมืองที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นภายในประเทศในรัฐชาติสภาพแวดล้อมที่อยู่นอกเหนืออำนาจอธิปไตยในรัฐชาตินะครับ
สถาบันที่ทำหน้าที่ในการกำหนดนโยบายสาธารณะได้แก่สถาบันนิติบัญญัติสถาบันบริหารและสถาบันตุลาการนะครับกลุ่มผลประโยชน์แล้วก็พรรคการเมืองเนี่ยมันก็จะรวมถึงการที่ผู้มีส่วนร่วมเข้าไปกำหนดนโยบายที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการนะครับหวังว่านักศึกษาฟังแล้วก็ทบทวนนะครับเอกสารที่ผมให้ไปนะครับเอกสารที่ผมให้ไปแล้วก็มีคำถามอะไรก็อ่าสอบถามได้นะครับสอบถามได้ทางไลน์นะครับ